ตอนนี้เราอยู่ที่คาเมลรีพับลิกนะฮะชะอำนะฮะจุดลมพลนะเฮ้ยดูคาเฟ่ตรงนี้ดินี่ที่นี่ก็มีไอติมอุ้ยน่ากินนี่นะที่นั่งจะเป็นประมาณนี้เมื่อกี้เข้าเป็นหลุมเข้าไปนะไฮไลท์ก่อนนะอ๋อมีเครื่องเล่นนะฮะมีเครื่องเล่นที่นี่นะครับอ๋อมีขี่อูฐนะฮะเราจะเดินจากริมซ้ายแล้วกันนะริมซ้ายไปนะริมซ้ายไปแล้วเลาะอ้อมมาให้ครบนะฮะไปตามกันดูอ๋อนี่นะราคาผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่80 บาทสูงอายุ80 บาทกันนะไม่มีส่วนลดแล้วก็เด็กสูงเกิน110 80 บาทเด็กต่ำกว่าฟรีนะฮะสแกนจ่ายได้ไหมครับสแกนจ่ายได้สแกนจ่ายได้ก็คือค่าเข้าจะ80 บาทนะคะครับส่วนกิจกรรมด้านในใช้เป็นคูปองดาวคุณลูกค้าท่านเดียวจะยังไม่มีแพ็กเกจนะคะสามารถไปซื้อคูปองเพิ่มด้านในได้เดี๋ยวไปซื้อหน้างานได้เนาะโอเคไปเขาฉีกบัตรไปแล้วก็เขาเรียกที่เราเห็นก็คือคนน้อยอยู่นะเขาบอกมาถึงเดินซ้ายก่อนอันนี้มันเป็นบรรยากาศแรกที่เราเห็นนะฮะที่คนเดียวเราก็เที่ยวนะเพราะเมื่อกี้เข้าๆมาคือซันโตรินีปิดบริการไปแล้วนะข้างในมีสัตว์อะไรเอ่ยด้านในจะมีอัลปาก้าแกะลาแพะไก่ยักษ์เป็ดแล้วก็เต่านะคะชื่ออะไรเราชื่อแบะโอเคอัลปาก้าตัวดำเยอะดูดิมานี่ลาแคะนะลาแคะไก่บรามาคนที่ปล่อยสัตว์เดินอิสระนะฮะไปเปิดประตูแล้วปิดด้วยไปว่าไงน้องชื่ออะไรเรามีชื่อเปล่าเป็ดมงกุฎแต่มงกุฎเป็นมงกุฎขาวนะมงกุฎขาวใครหวีให้อ่ะนะทรงนั้นอ่ะเต่าซูคาต้าเฮ้ยมันมาหาเฮ้ยมาหาเต่าอะไรวะร้องเหมือนไก่เลยทำไมเต่าร้องเหมือนไก่อ่ะตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่ถ้าเทียบก็กำปั้นผมเท่ากับหัวเต่าอ่ะอันนี้เป็นกิจกรรมขี่อูฐนะฮะผู้ใหญ่480นะแล้วก็เด็ก300กี่นาทีอะครับพี่1 รอบครับทางเดิน500 เมตรครับทางเดิน500 เมตร1 รอบนะฮะว่าไงน้องห่านกิจกรรมขี่ม้าแคะนะจริงๆข้างหน้าเขาจะแลกเป็นดาวได้ด้วยนะแล้วก็หรือว่าจะมาจ่ายเป็นเงินสดหน้างานก็ได้สแกนจ่ายได้นะฮะขี่ม้าแคะเดินจุงอันนี้เป็นอาโกล่าแพะอุ้ยตัวนี้สวยป่ะเขาสวยสวัสดีนายเขาหล่อจังเลยอ่ะเฮ้ยพี่ลองดูไอ้นั่นดิพี่ดูตาดำดิเห็นตาดำป่ะตาดำมันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหมาล่าเว้ยใครหิวหมาล่า ไม่ใช่นี่มันมาล่ามันคือจิงโจ้ป่ะมันคือพันธุ์อะไรอ่ะเราไม่รู้จักพี่ครับมาล่ามันคือจิงโจ้เหรอหรือว่าอะไรอ่ะน้องตระกูลกระต่ายค่ะตระกูลกระต่ายอ๋อแต่เรามองเหมือนแบบกระต่ายผสมกับจิงโจ้อะประมาณนั้นอะแล้วก็มีถ่ายรูปกับน้องยีราฟเหรอเป็ดคอดักมันคือคาปิบาร่านะน้องร้อนเห็นปะน้องอยู่ในกามังอะน้องร้อนตัวใหญ่ดูดิเทียบกับคนดิเห็นปะเนี่ยใช่ yes คาปิพอล่อผมลองจับเลยนะขนเขาแข็งนะขนแข็งคล้ายๆขนเม่นนะแต่ไม่แหลมขนาดนั้นนะฮะมีทางเข้าลึกลับด้วยไปดีกว่าไปทางเข้าลึกลับลุยแวบอ้าวเอาเป็นโซนนกนะเป็นโซนนกเล็กๆโซนนกเล็กๆนะฮะนกอะไรบ้างไม่รู้นะฮะไม่มีป้ายแปะนะครับไม่มีป้ายแปะนะปกติเขาจะมีป้ายแปะนะที่เราไปตามที่ต่างๆนี่มีป้ายแปะอุ้ยไก่ฟ้าสวยฮัลโหลสีมันสวยมากเลยระวังนกมาบินเล่นเครื่องประดับนะฮะนกชอบเครื่องประดับที่มีแสงสะท้อนนะเอาว่ะอันนี้เป็นห้องแบบปิดนะด้านในเป็นด้านหลังเป็นอะไรอ่ะตัวขาวๆมองไม่เห็นแต่นกก็ไม่สนใจเราเลยนะเมื่อกี้ที่เราเข้าไปนะมีมาคอมีอะไรอ่ะบัตเกลิก้าเลิฟเบิร์ดมีสวนมาฟามิงโก้เข้าไปได้นะเข้าไปได้เปิดแล้วปิดด้วยไปอ๋อก็ต้องซื้ออาหารก่อนก็ชมนะจ๊ะติดต่อพนักงานมาดูตรงนี้แล้วกันดูข้างนอกแล้วกันตรงนี้เราแทบไม่ได้ซื้อของเลยอ๋ออันนี้ใช้คูปองนะเข้าไปเล่นกับไก่นะไก่ชิลลี่ไก่ขนฟูไก่น่ารักอ่ะ
รื่องเล่นสำหรับเด็ก 5 ปีขึ้นไปนะ ราคารถ ATV อยู่เท่าไหร่พี่ ใช้ 6 ดาวนะปีตรงนี้นะใช้ 6 ดาวนะพี่ใช้ 6 ดาวต้องมีดาวมาด้วย และไอตัวนี้ล่ะฮะเด็กๆ2 ดาวเด็กๆ2 ดาวนะตัวนี้เป็นไดโนเสาร์2 ดาวตรงนี้ 6 ดาวนะ ATV ขับได้กี่นาทีครับพี่หรือว่ากี่รอบเอ่ยประมาณ 5 รอบเนาะโอเคเพื่อพาน้องๆมาขี่ขับกันได้นะกิจกรรมงานศิลปะในสวนนะใช้คูปอง3 ดวงนะฮะตรงนี้ใช้คูปอง3 ดวงเป็นการไปเพ้นท์มีทั้ง3 ดวงแล้วก็2 ดวงนะฮะประมาณนี้เหมือนตัวเล็กฮะตัวเล็กจะเป็น2 ดวงตัวใหญ่จะเป็น3 ดวงน่ารักเป็นห้องมีระบายกระเป๋านะแล้วก็พวกของพวกนี้ด้วยเราถ่ายรูปกันนี่นี่เขาแนะนำนี่เขามาทำกิจกรรมกันขอบคุณครับนี่ไงน่าจะเป็นเครื่องเล่นผู้ใหญ่มั้งใช้8 ดาวใช้8 ดาวอันนี้ของผู้ใหญ่แล้วเหมือนจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่นะที่ดูจากรูปแล้วก็เขาบอกว่าห้ามส่งเสียงดังนะผมจะเบานะฮะอาหารที่สามารถซื้อได้นะฮะก็คืออาหารนกแพรี่ด็อกทุกอย่างใช้ดาวหมดเลยนะ1 ดาวเราจะอาจจะเงียบๆนิดนึงนะเราเงียบๆนิดนึงเพราะว่าที่นี่เสียงดังไม่ได้นะนี่ก็จะมีตรงนี้ที่สามารถซื้ออาหารเพิ่มเติมได้นะมีอาหารทั้งน้องนี่ซูมมาให้ดูก็เป็นสัตว์ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะก็ไปโซนประมาณนี้แล้วก็ออกทางโน้นน้องก็ไปถ่ายกับนกข้างในนะด้าน exit แล้วมาดูกันบ้างมีอะไร2 ดาวของเราได้ป๊อปคอร์นได้ป๊อปคอร์น2 ดาวอันนี้เงินสดเราซื้อน้ำไปแล้วนะเมื่อกี้แล้วก็มีที่วาดระบายสีเหมือนกิจกรรมด้านในเนาะใช้ 2 ดาวนะปลาโป่งนี่มีกิจกรรมแล้วก็มีเสื้อผ้านะเป็นแบรนด์อะไรเนี่ยไอที่เป็นแบรนด์มีตัวการ์ตูนผมเคยดูอยู่ที่เป็นการ์ตูนตัวเนี้ยการ์ตูนมี3 ตัวไม่รู้ชื่ออะไร ก็เป็นของพวกซูเวเนียร์นะแล้วก็ตรงนั้นจะไปทางออกแล้วอะฮึบแล้วก็มีอุปกรณ์ขายเมื่อกี้เราผ่านดูแล้วนะครับเข้าใจแล้วว่าทำไมม้าหมุนมันถึงอยู่ตรงนี้ม้าหมุนมันอยู่ในโซนทางออกนะที่นี่จะเป็นคาเมลริพับพิกนะสวนอูฐชะอำนะพี่ถ้าจากที่เรามาเบื้องต้นแล้วเรียกว่าคนน้อยมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะวันธรรมดาหรือว่ายังไงแต่จากที่ผมมองก็คือจุดดึงดูดของเขามีน้อยนะฮะจุดดึงดูดมีน้อยไม่ค่อยรู้สึกว่าน่าดึงดูดเท่าไหร่นะครับคอมเมนต์กันตรงๆนะถ่ายอูฐหน่อย